วันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยเนี่ยเขียนบทความจากแบงก์ชาติถึงรัฐบาลนี่คือชื่อบทความเปลวสีเงินวันนี้ฮะในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์คุณเปลวสีเงินบอกว่าขณะนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าเศรษฐกิจประเทศไทยไม่ได้วิกฤตแต่รัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยกำลังทำให้ประเทศวิกฤตโดยจะเอางบประมาณแผ่นดินและลักหลับเงินฝากประชาชนในธนาคารธกส.รวม 500,000 ล้านไปแปลงเป็นโทเค็นแจกคนอายุ16 ปีขึ้นไป50 ล้านคนผ่านดิจิทัลวอลเล็ตตามสัญญาว่าจะให้ของพรรคเพื่อไทยตอนหาเสียงเมื่อรัฐบาลจะเอาให้ได้นะก่อนประชุมครม.เมื่อ23 เมษายน1 วันก่อนประชุมครม. 1 วันก็คือวันที่22นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการแบงก์ชาติท่านร้อนใจเมื่อเห็นหายนะจากไฟผลาญประเทศคืบคลานจึงทำหนังสือถึงสำนักเลขาธิการครม.เป็นความเห็นข้อสังเกตข้อห่วงใยให้ครม.พิจารณาประกอบในการประชุมแต่ครม.รับรู้ตระหนักรู้แค่ไหนดูจากที่นายกอ่านแถลงหลังประชุมก็จะรู้แล้วเปลวสีก็บอกว่าเนื้อหาสาระที่แบงก์ชาติเสนอแนะต่อที่ประชุมครม.เนี่ยถูกเผยแพร่กันไปแล้ววันก่อนซึ่งรายการเราก็นำเสนอกันไปแล้วนะแต่คุณเปลวสีเนี่ยโค้ดมาในประเด็นสำคัญเกือบทั้งหมดนะในบทความวันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งท้ายตอนท้ายด้วยคุณเปลวสีเงินเนี่ยเปรียบเทียบฮะว่าบทบาทการทำหน้าที่ของแบงก์ชาติเนี่ยนะเป็นรูปโลโก้ของแบงก์ชาติท่านผู้ชมดูโลโก้ของแบงก์ชาติเปลวสีเงินบอกว่าเป็นรูปพระสยามเทวาธิราชพระหัตถ์ขวากำถุงเงินหมายถึงผู้คุมถุงเงินของชาติพระแสงทานพระกรในพระหัตถ์ซ้ายหมายถึงหน้าที่หลักของแบงก์ชาติผู้ว่าเศรษฐพุทธรวมถึงคนแบงก์ชาติกำลังทำหน้าที่ตามสัญลักษณ์นั้นสุดเหนียวเต็มล้านะแล้วเปลวสีเงินนี่ก็เก็บความเนื้อหาที่ผู้ว่าแบงก์ชาตินำเสนอต่อที่ประชุมครม.นะแล้วก็ทิ้งท้ายฮะเปลวสีเงินเนี่ยทิ้งท้ายว่าแบงก์ชาติอย่าลดพระแสงทานพระกรในมือลงเป็นอันขาดเชียวนะท่านคือแสดงจุดยืนให้กำลังใจแบงก์ชาตินะกรณีที่มีการเสนอแนะความเห็นข้อท้วงติงโครงการนี้แล้วแต่สุดท้ายครม.ก็เห็นชอบในกรอบหลักการแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปถามกฤษฎีกาหากมีข้อขัดข้องทางกฎหมายอันนี้คือเปลวสีเงินคนปลายซอยจากแบงก์ชาติถึงรัฐบาลนะทีนี้เนื้อหาที่คุณเศรษฐพุทธส่งไปที่รัฐบาลเนี่ยประเด็นสำคัญเนี่ยนะคือมันมีตั้งแต่ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความจำเป็นความคุ้มค่าความเสี่ยงของโครงการนี้โดยสรุปในมุมของแบงก์ชาติคือมันมีภาระทางการคลังเยอะมาก500,000 ล้านเนี่ยทำไมไม่ช่วยเฉพาะกลุ่มนะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรือถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ใช้งบประมาณ150,000 ล้านเนี่ยแล้วเงินเนี่ยมันจะหมุนเร็วด้วยนะแล้วนอกจากนี้ภาระทางการคลังที่มากในระยะยาวมันจะมีปัญหาคือมันจะเพิ่มความเสี่ยงที่ประเทศไทยจะถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือเพราะอะไรนะเพราะว่าเกณฑ์ในการพิจารณาเรื่องภาระหนี้เนี่ยเขามีเกณฑ์กำหนดเอาไว้คุณใหญ่ว่าภาระดอกเบี้ยมันต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้แล้วถ้าทำโครงการนี้อีกเนี่ยมันทำให้เราต้องขาดดุลเพิ่มในปี68รวมไปถึงธกส.ซึ่งต้องใช้คืนเขาทีหลังอีกมันเป็นภาระดอกเบี้ยที่ต้องใช้คืนเนี่ยมันจะทำให้ทะลุเกณฑ์ในปี68อันนี้ประเด็นสำคัญที่แบงก์ชาติชี้มาด้วยแล้วก็บอกว่าถ้าเสียโอกาสของการทำโครงการนี้ก็คือมันจะทำให้งบประมาณที่เหลืออยู่อาจไม่เพียงพอหากเกิดภาวะฉุกเฉินเพราะไปกวาดเอามาหมดเลยนี่ก็น่าเป็นห่วงเนาะนะคะงบปี68ก็เอามาจนเกือบเต็มเพดานเลยขาดดุลเกือบเต็มเพดานเลยเพราะฉะนั้นเหลือกู้ได้อีกประมาณ 5,000 ล้านเนี่ยแล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างนี้ทำไงน้อยมากนะอันนี้ผู้ว่าแบงก์ชาติบอกแหล่งที่มาของเงินทีนี้ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่ามาจาก3 แหล่งเนี่ยนะเอาเฉพาะเรื่องของธกส.เนี่ยธกส.ต้องเป็นไปตามกฎหมายที่ผู้ว่าแบงก์ชาติบอกนะแล้วมันจะเกิดความเสี่ยงและสภาพคล่องต่อฐานะการดำเนินงานของธกส.อย่างมีนัยสำคัญหรือไม่อันนี้แบงก์ชาติบอกว่าพูดในฐานะที่กำกับดูแลสถาบันการเงินของรัฐนะ
อันนี้อยู่ในอำนาจหน้าที่เขานะแล้วถัดมาประเด็นเรื่องระบบที่จะใช้แจกเงินเนี่ยนะที่บอกว่าจะเขียนแอปใหม่เนี่ยแบงก์ชาติเขาบอกว่าในฐานะที่ดูแลเรื่องระบบการชำระเงินเนี่ยแนะนำให้ใช้โครงสร้างพื้นฐานระบบชำระเงินที่มีอยู่เดิมก็คือพร้อมเพย์ไทย QR code นะมันจะลดความเสี่ยงนะเพราะว่ามันต้องเสถียรนะมันต้องแฮ็กไม่ได้ใช่แล้วมันผิดพลาดไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราใช้เงินไปแล้ว10,000อ้าวมีเข้ามาอีก30,000อย่างเงี้ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลด้วยค่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือตัวอย่างนะแล้วก็ทั้งหมดนี้ทางรัฐบาลเนี่ยรับทราบแล้วแต่ก็เห็นชอบในหลักการคือกรอบแนวทางแต่ประเด็นว่าข้อกฎหมายหน่วยงานไหนทำได้ทำไม่ได้เรื่องงบประมาณเรื่องอะไรแบบนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปถามกฤษฎีกาต่างหากอันนี้คือข้อสรุปนะฮะเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติข้อเสนอแนะนี้คือเหมือนเป็นการปอกเปลือกโครงการเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตแต่รัฐบาลบอกว่าหาเสียงเอาไว้แล้วเป็นนโยบายแล้วต้องเดินหน้าต่อแต่จะเริ่มไปถามกฤษฎีกาแล้วก็ชัดเจนเอาเงินมากองจริงๆเนี่ยมันต้องมีเงินก่อน500,000 ล้านก็คือต้องหลังตุลาคมงบ68เพราะเงินมันมาจาก3แหล่งแล้วเมื่อวานเนี้ยอย่างที่น้องเน้นย้ำนะเมื่อวานก็ลืมถามไปถ้ากรณีที่เขายังมีการจำกัดรัศมีของการใช้อยู่นะสมมุติที่อยู่นะของเราในบัตรเนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งแต่ตัวเราอยู่อีกที่หนึ่งแล้วถ้าคนนั้นไม่ได้มีโอกาสกลับไปใช้ล่ะแล้วงบในส่วนนั้นจะส่งคืนไหมหรือว่าเป็นยังไงมันจะเป็นช่องทางอะไรไหมอะคะคือมันไม่ต้องมีงบส่งคืนเพราะถ้าเกิดว่าเขาโอนมาให้เราเราไม่ใช้ครบหมดอายุหมดรอบมันก็ไม่ไปไหนไม่มีใครสามารถไปแลกเอาเงินสดออกมาได้นึกออกไหมเพราะเราไม่ได้โอนให้ใครเนี่ยนึกออกไหมคนที่จะแลกเงินสดได้เราแลกไม่ได้นะต้องเป็นร้านค้าต้องเป็นร้านค้าแล้วถ้าเราไม่โอนให้ร้านค้าไอ้เงินส่วนนี้มันก็ไม่ได้ไปนั้นร้านค้าก็ไปเบิกไม่ได้ตอนท้ายนึกออกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ระบบตรงนี้มันเป็นระบบที่ต้องเสถียรมากๆแล้วมันต้องแฮ็กไม่ได้แล้วมันต้องจัดการได้กับไอ้ประเภทจะขอส่วนลดดิสเคาท์ประเภทว่าไม่ได้ซื้อขายของเงินจริงแต่อยากได้เงิน7,000เอาไหม7,000ได้เงินสดนะ7,000มาทำทีเป็นซื้อสินค้าจากฉันแต่ฉันไม่ได้ขายของให้หรอกแต่เธอโอนเงินมา10,000นะฉันก็บอกว่าเธอซื้อของจากฉัน10,000แต่เธอมาเอาเงินแค่7,000ไปจากฉันได้10,000จากเธอฉันยังไม่ได้เงินสดวันนี้เนี่ยฉันต้องรอบ2โน่นฉันถึงจะไปเบิกเอาเงินสดออกมาฉันเป็นร้านค้าในระบบภาษีไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องมีการป้องกันเอาไว้ให้ชัดเจนซึ่งในถ้อยแถลงของแบงก์ชาตินี่ก็เตือนตรงนี้เอาไว้ด้วยนะอันนี้คือประเด็นเรื่องข้อห่วงใยนะแล้วก็เมื่อวานนี้พอแบงก์ชาติเนี่ยได้มีการชี้แจงคือบางส่วนเนี่ยก็ไปโจมตีแบงก์ชาติไปโจมตีบางประเด็นเนี่ยก็เป็นประเด็นที่แบงก์ชาติเนี่ยควรคิดด้วยเช่นกันเช่นเรื่องเศรษฐกิจภาวะที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เศรษฐกิจที่ดีแม้ว่ามันจะไม่ใช่วิกฤตมันเป็นนโยบายที่รัฐบาลอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้ทำไม่ได้แบงก์ชาติมีคำแนะนำจะให้ทำอะไรไหมแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็โจมตีเกินเลยไปทีนี้อย่างเช่นความเห็นอย่างนี้ความเห็นนี้เป็นด่าแบงก์ชาติเลยนะว่าแทนที่มายุ่งย่ามเรื่องนี้หนี้กองทุนฟื้นฟูเสียหายตอนนั้น700,000 ล้าน56ไฟแนนซ์ล้มคืนปี40ธุรกิจเอกชนล้มระเนระนาดบางรายละหกระเหินไม่มีชิ้นดีเป็นเพราะฝีมือแบงก์ชาติข่าว19ครับยุคนั้นนายทารินนิมมานเหมินเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติสู้ค่าเงินบาทจนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งไม่ทราบว่านายทารินมีชีวิตอยู่ไหมฝ่ายค้านไม่กล้าเอ่ยถึงเลยแล้วก็มีคนมาต่อกันไปว่าเนี่ยยังจำได้เสมอแต่ความจริงคืออะไรความจริงนี่คือมั่วคือเนี่ยคือการเอาข้อมูลเท็จมาโจมตีอย่างเงี้ยคุณทารินเนี่ยไม่เคยเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติเลยคุณทารินไม่เคยเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติเลยแล้วผู้ว่าแบงก์ชาติช่วงปี40คือคนไหนนะนี่ครับทำเนียบผู้ว่าแบงก์ชาติคุณเริงชัยมระกานนท์เป็นผู้ว่าแบงก์ชาติตั้งแต่กรกฎาคม39จนถึงกรกฎาคม40ฮะแล้วถัดมาเป็นคุณชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์นะก็ตั้งแต่ปี40ถึง41แล้วก็จากนั้นหม่อมเตาจากนั้นก็หม่อมอุ๋ยคุณทารินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีคลังยุคไหนยุคหลังจากเขาลอยตัวค่าเงินบาทกันแล้วแต่นี่คือการเอาการเมืองเข้ามาบิดเบือนไงเพราะตอนกู้แล้วก็ใช้หนี้ IMF เนี่ยตอนกู้อยู่ในยุคพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกพลเอกชวลิตเป็นนายกรัฐมนตรีขณะนั้นคุณธนง
ก็กู้ IMF แล้วตอนนั้นเนี่ยคือช่วงที่มีปัญหา เรื่องโอยอุ้มไม่ไหวแล้วสถาบันการเงินลอยตัวค่าเงินบาท ค่ะ จนกระทั่งไปเซ็นกับ IMF แล้ว คุณชวนค่อยมาเป็นนายก คุณทารินเป็นรัฐมนตรีคลังแล้วมาตามใช้หนี้ทำตามเงื่อนไข IMF ถูกด่า แล้วหลังจากนั้นพอใช้หนี้ไประยะหนึ่งคุณทักษิณก็มาเป็นนายกใช้หนี้ต่อ ค่ะ แต่คุณทักษิณก็ได้หน้า เพราะมีนโยบายประชานิยม เพราะใช้หนี้เสร็จแล้วทีนี้ ค่ะ แต่นี่คือการเมืองที่มาบิดเบือนประวัติศาสตร์เนี่ยแล้วมันทำให้เรื่องเนี่ยมันอีลุงตุงหนังขึ้น อย่างกรณีแก้ปัญหาตอนนี้เรื่องเศรษฐกิจก็ว่าไป อันไหนรัฐบาลทำได้ควรทำเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระตุ้นเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องรอปลายปีเนี่ยหรือถ้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเขาเป็นนโยบายรัฐบาล ถ้าเขาทำได้โดยไม่ถูกกฎหมาย หรือเขากล้าเสี่ยงจะติดคุกทำไปเลย ค่ะ ทำไปเลยนะแต่ในขณะเดียวกันแบงก์ชาติเขาก็ต้องทำหน้าที่เขาไงในการดูแลเสถียรภาพทางการเงินไม่ฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมากขึ้นค่าเงินบาทอ่อนลงนำเข้าพลังงานน้ำมันตอนนี้มันแพงเยอะมันยิ่งแพงขึ้นไปอีกมันจะมีปัญหาหลายภาคส่วนเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเมื่อวานนี้ยืนยันนะโดยทางโฆษกกนงบอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยทำหนังสือไปเนี่ยก็คือข้อเสนอแนะแต่อำนาจหน้าที่เป็นของรัฐบาลจะทำอย่างไรรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบ แต่ที่แนะนำไปคือให้ตัวเลขในฐานะผู้ดูแลเรื่องการเงินของประเทศอันนี้คือประเด็นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตจะได้แจกแจงชัดๆว่าใครมีอำนาจหน้าที่อะไรแบงก์ชาติไม่ได้มีอำนาจไปเอาผิดรัฐบาลไม่ได้มีอำนาจไปห้ามรัฐบาลได้แต่ส่งเสียงแล้วส่งเสียงไปแล้วรัฐบาลบอกว่าฟังแล้วบางส่วนก็ชะลอไปแล้วแก้ไปแล้วบอกว่าฟังแล้วแต่ว่าจริงๆนะตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะออกกฎหมายกู้ใช่ไหมเขาก็ไม่ออกกฎหมายกู้แล้วนี่เขาก็เปลี่ยนมาจะหาช่องทางเงินแต่ที่เปลี่ยนมาใช้เงินจากธกส.ผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ต้องตามมาตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของการดำเนินนโยบายเนี่ยทำได้ครับเพราะหาเสียงเอาไว้แล้วแล้วประกาศต่อรัฐสภาแล้วแต่ทำผิดกฎหมายไม่ได้นะไม่ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นคดีอีกนะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับกลับมาช่วงหน้า